สวัสดีทุกคน คลิปเนี้ยผมจะมาอธิบายฟังก์ชันต่างๆใน Magnetic Keyboard แบบละเอียดนะครับ อย่างที่รู้กันช่องผมไม่ได้เน้นสายโปรดักชันเนาะตัดต่อไม่ได้สวยอะไร แต่เป็นสายแนวลงดีเทลมากกว่าครับ ลองตั้งใจดูกราฟที่ผมทำให้ดูนะครับ เพราะน่าจะงงกันแน่นอน เริ่มที่ Actuation Point กันก่อนเลยครับ มันคือระยะที่เราต้องกดลงไปเพื่อให้ปุ่มมันทำงาน ตัวอย่างที่เห็นนะครับผมจะตั้งไว้ที่2มิลมันหมายความว่าผมต้องกดนิ้วลุกลงไปที่ปุ่ม2มิลนะครับปุ่มมันถึงจะทำงานแต่ถ้าผมยกนิ้วออกมานิดนึงเช่นเหลือแค่1.99เลยนะครับตัวปุ่มก็จะ cancel เองทันทีด้วยตัวของ actuation point เองไม่ได้เกี่ยวข้องกับ repeat trigger เลยนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเรากดปุ่มไม่ถึง actuation point ที่เราตั้งเอาไว้ปุ่มมันจะไม่ทำงานนะครับทีนี้มาดูตอนที่เราใช้งานจริงกันดีกว่าแน่นอนว่าทุกคนก็กดปุ่มลงไปลึกสุดอยู่แล้วถูกไหมครับตอนนี้มันจะมี repeat trigger เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยเจ้า repeat trigger มันจะแบ่งการทำงานออกเป็น2แบบก็คือตอนที่เรายกนิ้วขึ้นกับตอนที่กดซ้ำตอนที่เรายกนิ้วขึ้นในส่วนใหญ่ซอฟต์แวร์จะใช้ชื่อว่า release หรือ up stroke นะครับตัวนี้คือระยะที่เราเอานิ้วออกจากปุ่มเพื่อให้ปุ่มเลิกทำงานในตัวอย่างผมจะตั้งไว้ 0.2 มิลอีกตัวหนึ่งคือ place หรือว่า down stroke ตัวนี้คือระยะที่เราต้องกดปุ่มลงไปอีกครั้งเพื่อให้ปุ่มกลับมาทำงานใหม่อีกรอบในตัวอย่างผมจะตั้งไว้ที่ 0.1 มิลครับอย่าเพิ่งไปสนใจ dead zone กับ continuous นะสมมุติว่าสวิตช์ที่เราเลือกใช้ลึกประมาณ4มิลนะครับถ้าเรากดปุ่มไปสุดเลยเราก็จะอยู่ที่4มิลเลยจุด actuation point ที่เราตั้งไว้2มิลแน่ๆถ้าเราอยากให้ปุ่ม cancel เราต้องถอยนิ้วออกมาประมาณ 0.2 มิลตามที่เราตั้งค่า release เอาไว้นะครับโอเคผมให้ตรงนี้ถือว่าเป็น 0.2 มิลนะครับ 3.8 ตรงเนี้ยคือจุดที่มันจะเป็นการ cancel นะครับในทางกลับกันถ้าเราอยากให้ปุ่มกลับมาทำงานใหม่อีกรอบเราต้องกดกลับลงมาใหม่ 0.1 มิลนะครับตามที่เราตั้งค่า down stroke เอาไว้ก็คือตรงนี้ตีว่ามันเป็น 3.9 นะครับทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้คือหลักการทำงานของ actuation point และ rapid trigger สรุปสั้นๆว่าถ้าเรากดปุ่มไม่ถึง2มิลปุ่มมันจะถูก cancel จาก actuation point นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับ rapid trigger แต่ว่าถ้าเราอยาก cancel ปุ่มตอนที่อยู่ในช่วง 2-4 มิลมันจะมีการเอา down stroke กับ up stroke มาคิดเสมอครับโอเคทีเนี้ยคีย์บอร์ดบางรุ่นจะมี bottom dead zone โผล่มาให้ตั้งด้วยนะครับชื่อมันแปลตรงตัวเลยว่ามันคือ dead zone ที่ก้นสวิตช์คือค่าเนี้ยมันมีไว้ป้องกันเวลาเราผ่อนแรงออกจากปุ่มแล้วปุ่มมัน cancel โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับเพราะจริงๆแล้วเวลาที่เราตั้ง rapid trigger ไว้ที่ 0.1 มันคือระยะที่สั้นมากๆขนาดที่ว่าแค่โต๊ะสั่นหรือว่าเราไอเราจามคีย์แคปมันจะสั่นทำให้ตัวสวิตช์เลิกทำงานทันทีเลยนะครับสมมุติว่าผมให้ค่า dead zone อยู่ที่ 0.5 ค่าเนี้ยมันจะไปทับค่า rapid trigger ครับตรงที่ก้นสวิตช์สมมุติว่าสวิตช์เราอยู่ลึกที่4มิลแล้วเรากดลงไปสุดระยะที่สวิตช์มันจะเลิกทำงานมันจะไปอ่านค่าของ dead zone แทนตัว release นะครับเช่นจากปกติเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือถ้าเราตั้ง release ไว้ 0.2 มันจะเลิกทำงานตรงนี้ถูกไหมครับแต่เมื่อคีย์บอร์ดของเรามันมี dead zone มันจะไปเลิกทำงานที่ 0.5 แทนครับก็คือตรงเนี้ยสวิตช์จะยังทำงานอยู่ตรงจุด 3.8 ของ rapid trigger มันยังทำงานอยู่ครับเพราะว่ามันถูกค่าของ dead zone มันทับเอาไว้ตรงที่ปุ่มจะหยุดทำงานจริงๆอย่างน้อยมันต้องอยู่ที่ 3.5 ครับเราต้องปล่อยขึ้นไป 0.5 ปุ่มมันถึงจะเลิกทำงานนะครับอย่างใน Muting เองก็มี dead zone อยู่ที่ 0.25 ถึง 0.3 มิลนะครับฝังไว้ในเฟิร์มแวร์โดยตรงบน PCB เลยเราไม่สามารถไปปรับตั้งค่าได้จริงๆเขาต้องใจไว้ว่าไม่อยากให้เราปรับได้อยู่แล้วเพราะถ้าเราปรับได้แล้วเราไปปรับมันต่ำสุดๆเหลือแค่0อย่างเงี้ยอย่างที่บอกครับถ้าเราผ่อนแรงโดยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยเราก็จะหาว่าคีย์บอร์ดมันหลอนเพราะว่าอยู่ดีๆปุ่มมันเลิกทำงานทั้งที่จริงแล้วมันเป็นปัญหาที่เกิดจากตัวผู้ใช้เองที่ไม่รู้ว่า Rapid Trigger 0.1มันไวแค่ไหนนะครับมันเลยต้องมีการตั้ง Dead Zone แฝงเอาไว้ผมมีอีกเคสหนึ่งนะครับสมมุติว่าผมตั้ง Rapid Trigger ไว้สูงกว่า Dead Zone เช่นถ้าค่า Rapid Trigger อยู่ที่1มิลแต่ว่า Dead Zone อยู่ที่ 0.5 มิลเท่าเดิมถ้าเรากดปุ่มไปเต็ม4มิลอย่างเงี้ยเราต้องยกออกไปที่3มิลนะครับปุ่มมันถึงจะเลิกทำงานแบบนี้แปลว่าเราจะตั้ง Dead Zone หรือไม่ตั้งมันก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่า Rapid Trigger มันอยู่สูงกว่า Dead Zone สุดท้าย Continuous Rapid Trigger ถ้าเราเปิดมันจะเป็นการยกเลิกการทำงานของ Actuation Point หลังจากที่ปุ่มเริ่มทำงานครั้งแรกแล้วมันจะเลิกทำงานอีกทีหลังจากปุ่มถูกยกขึ้นมาสุดเท่านั้นนะครับตามตัวอย่างถ้าเราเปิด Continuous Rapid Trigger ปุ่มจะเริ่มทำงานที่2มิลตามค่า Actuation Point ที่เราตั้งเอาไว้ถ้าเอาตามกฎเดิมคือถ้าเรายกนิ้วออกมาไม่ได้นิดเดียวครับปุ่มมันจะถูก cancel ไปด้วย Actuation Point แล้วแต่
แต่ว่าเจ้าตัว Continuous เนี่ยมันทำให้ปุ่มเนี้ยไม่สนค่าของ Actuation Point อีกต่อไปแล้วนะครับมันจะไปอ่านค่าของ Rapid Trigger Release 0.2 แทนก็คือเราสามารถถอยนี้ออกมาเหลือ 1.8 เพื่อให้ปุ่ม Cancel ได้นะครับในทางกลับกันก็คือถ้าเราอยากให้มันกลับมาทำงานใหม่มันก็จะไปอ่านค่าของ Rapid Trigger Place หรือว่า Downstroke ที่เราตั้งไว้ 0.1 แทนกลับมาที่ 1.9 ได้ครับแล้วมันก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆยังไงก็ได้ครับจนกว่าเราจะยกนิ้วออกจากปุ่มไปจนถึงข้างบนสุดมันถึงจะกลับไปอ่านค่า Actuation Point ใหม่อีกรอบครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยเป็นทฤษฎีในการทำงานของ Magnetic Keyboard ล้วนๆนะครับค่าที่เราตั้งกันต่ำๆพวกนั้นมือกับตาของมนุษย์ไม่สามารถสัมผัสได้แบบเป๊ะๆนะครับถ้าอยากรู้เรื่องความแม่นยำพวกนี้จริงๆยังไงก็ต้องใช้ไฮเกรดวัดเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมาจอย Discord ของช่องกันได้เลยนะครับทุกคนมี Ranking Keyboard ใน Discord ด้วยถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามมาใน Dis หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับฝากกดติดตามช่อง Pony Review กันเยอะๆด้วยช่องจะถึง 1,000 ซับแล้วบาย